ในวันที่ทิศทางอัตราดอกเบี้ยนโยบายบีบอัดส่วนต่างรายได้ดอกเบี้ยของธนาคารพาณิชย์ใหญ่หน้าตักการลงทุนของทุกท่านได้จัดสรรพื้นที่ให้กับสินทรัพย์ที่มีแผงกันชนเงินสำรองหนาแน่นพอจะสยบความผันผวนไว้แล้วหรือยังคะสวัสดีผู้ฟังทุกท่านค่ะขอต้อนรับเข้าสู่การวิเคราะห์ข้อมูลเชิงลึกในวันนี้ค่ะสวัสดีครับวันนี้ทีมงานของเรามีภารกิจสำคัญค่ะคือเราจะมาพูดคุยแล้วก็ถอดรหัสรายงานงบการเงินไตรมาสที่ 2ของธนาคารกรุงเทพหรือ BBL กันอย่างละเอียดเลยนะคะน่าสนใจมากครับเพราะตัวเลขที่เพิ่งออกมาเนี่ยทำเอาหลายคนในตลาดทุนค่อนข้างสะดุ้งเลยทีเดียวใช่ค่ะคือถ้าเรากางสถิติตัวเลขจริงบนโต๊ะเลยนะคะรายงานกำไรสุทธิเฉพาะไตรมาสที่ 2อยู่ที่ 9,498 ล้านบาทซึ่งปรับตัวลดลงร้อยละ 13.6 จากไตรมาสก่อนหน้าค่ะครับแล้วถ้าเทียบกับช่วงเดียวกันของปีก่อนหน้าก็คือลดลงถึงร้อยละ 19.8 เลยนะครับโหเกือบร้อยละ 20เลยนะคะทำให้กำไรสะสมครึ่งปีแรกรวมอยู่ที่ 20,042 ล้านบาทซึ่งตัวเลขเนี้ยถ้าเราอ่านแค่พาดหัวข่าวก็อาจจะรู้สึกว่ามันเกิดความผิดพลาดอะไรในการบริหารงานหรือเปล่าเป็นเรื่องปกติที่คนจะตีความแบบนั้นครับแต่ว่าถ้าเรามองลึกลงไปในตรรกะหลังบ้านสาเหตุหลักของการชะลอตัวมันไม่ได้เกิดจากโครงสร้างสินเชื่อที่พังทลายนะครับแต่ฟันเฟืองที่ฉุดรั้งกำไรคือรายได้ดอกเบี้ยสุทธิหรือ NII ที่ปรับลดลงครับรายได้ดอกเบี้ยสุทธิที่ลดลงเนี่ยคือมันลดลงตามทิศทางดอกเบี้ยขาลงด้วยใช่ไหมคะถูกต้องครับแล้วก็ผนวกกับการที่ธนาคารดำเนินนโยบายปรับลดอัตราดอกเบี้ยเงินกู้ด้วยครับคือเพื่อช่วยเหลือลูกหนี้กลุ่มเปราะบางในช่วงที่เศรษฐกิจกำลังเปลี่ยนผ่านครับคือยอมรับรายได้ที่น้อยลงเพื่อต่อลมหายใจให้ลูกหนี้มีสภาพคล่องต่อไปได้ใช่ไหมคะใช่เลยครับซึ่งกลไกนี้มันส่งผลโดยตรงให้ส่วนต่างอัตราดอกเบี้ยสุทธิหรือนิมหดตัวลงมาอยู่ที่ร้อยละ 2.42 ในไตรมาสนี้ครับแล้วอย่างนี้การที่กำไรหดตัวลงเกือบร้อยละ 20เนี่ยมันถือเป็นสัญญาณอันตรายต่อเสถียรภาพระยะยาวไหมคะคือถ้ามองในมุมการบริหารความเสี่ยงมันกลับเป็นผลดีในระยะยาวมากกว่าครับหรือว่ามันเปรียบเทียบได้กับการที่กัปตันเรือยอมลดความเร็วเครื่องยนต์ลงอย่างจงใจเพื่อประคองเรือฝ่าพายุมากกว่าที่จะดันทุรังเร่งเครื่องจนโครงสร้างเรือพังค่ะเป็นการอธิบายตรรกะที่เห็นภาพชัดเจนมากครับกัปตันเรือหรือทีมผู้บริหารเลือกที่จะยอมสละอัตรากำไรในระยะสั้นเพื่อแลกกับการรักษาเสถียรภาพของพอร์ตสินเชื่อในระยะยาวครับแปลว่าองค์รวมของธนาคารก็ยังคงรักษาเสถียรภาพเงินต้นได้อย่างสุขุมใช่ไหมคะใช่ครับและที่น่าสนใจคือการตั้งผลขาดทุนด้านเครดิตที่คาดว่าจะเกิดขึ้นหรือ ECL ก็มีการปรับลดลงด้วยนะครับทำไมถึงปรับลดการตั้งสำรองลงได้ล่ะคะในเมื่อสภาพเศรษฐกิจก็ยังดูมีความท้าทายอยู่เพราะว่าองค์รวมของธนาคารได้ตั้งสำรองล่วงหน้ามาอย่างเพียงพอและหนาแน่นมากในช่วงก่อนหน้านี้แล้วครับทำให้ไตรมาสนี้ไม่ต้องดึงกำไรไปตั้งสำรองเพิ่มอย่างตื่นตระหนกครับเข้าใจแล้วค่ะทีนี้เรามาดูสถาปัตยกรรมโครงสร้างพอร์ตสินเชื่อหลังบ้านกันบ้างค่ะท่ามกลางภาวะที่หนี้ครัวเรือนในประเทศอยู่ในระดับสูงมากแบบนี้ฟันเฟืองหลักที่ขับเคลื่อนรายได้ของ BBL มาจากส่วนไหนคะเป็นประเด็นที่น่าทึ่งมากครับเพราะว่าถึงแม้กำไรจะลดลงแต่ข้อเท็จจริงทางสถิติคือสินเชื่อรวมกับขยายตัวขึ้นร้อยละ 2.69 จากสิ้นปีก่อนแต่ระดับ 2.678 ล้านบาทเลยนะครับโตขึ้นตั้งร้อยละ 2.69 ส่วนทางกับกำไรบรรทัดสุดท้ายเลยนะคะแล้วเขาไปเน้นปล่อยสินเชื่อให้กลุ่มไหนคะเนี่ยสถาปัตยกรรมความแกร่งของเขาคือการมุ่งเน้นสินเชื่อธุรกิจขนาดใหญ่หรือ corporate loans ครับแล้วก็มีอีกหนึ่งฟันเฟืองสำคัญคือสินเชื่อกิจการต่างประเทศครับถ้าพูดถึงต่างประเทศเนี่ยทีมงานต้องนึกถึงชื่อธนาคารเพอร์มาตาในอินโดนีเซียเลยค่ะที่ทาง BBL เข้าไปถือหุ้นอยู่ถึงร้อยละ 89.12 ใช่เลยครับธนาคารเพอร์มาตาเปรียบเสมือนจิ๊กซอว์ชิ้นสำคัญเลยครับพวกเขาทำผลงานได้โดดเด่นมากโดยกำไรสุทธิขยายตัวถึงร้อยละ 16.62 เมื่อเทียบกับช่วงเดียวกันของปีก่อนครับโหโตถึงร้อยละ 16เลยนะคะอินโดนีเซียเขามีปัจจัยอะไรที่ช่วยดันให้กำไรโตได้ขนาดนั้นคะปัจจัยหลักคือโครงสร้างประชากรศาสตร์ของเขาครับประชากรวัยทำงานมีมหาศาลการบริโภคคึกคักมากซึ่งการมีเครือข่ายที่นั่นช่วยกระจายความเสี่ยงและลดทอนผลกระทบจากกลุ่มลูกค้า SME และรายย่อยในประเทศที่กำลังมีปัญหาสภาพคล่องได้เป็นอย่างดีครับถือว่าช่วยพยุงฐานรายได้ของธนาคารไว้ได้แข็งแกร่งเลยนะคะแล้วรายได้จากส่วนอื่นล่ะคะมีอะไรเข้ามาช่วยเสริมอีกไหมคะ
ก็จะมีในส่วนของรายได้ค่าธรรมเนียมและบริการครับอย่างเช่นธุรกิจประกันผ่านธนาคารและพวกกองทุนรวมที่ยังคงเติบโตเข้ามาพยุงฐานรายได้รวมเอาไว้ด้วยครับทีนี้เรามาเจาะลึกถึงเกราะป้องกันหนี้เสียขอบล่างกันบ้างค่ะตัวเลขหนี้ที่ไม่ก่อให้เกิดรายได้หรือ NPL ratio ในไตรมาสนี้ขยับขึ้นมาเล็กน้อยอยู่ที่ร้อยละ 3.3 ใช่ไหมคะครับขยับขึ้นเล็กน้อยตามภาพรวมเศรษฐกิจแต่ประเด็นที่สำคัญที่สุดและสะท้อนความแกร่งของที่นี่คืออัตราส่วนเงินสำรองพึงมีต่อสินเชื่อด้อยคุณภาพหรือ coverage ratio ครับตัวเลขนี้มีความสำคัญยังไงคะแล้วล่าสุดอยู่ที่เท่าไหร่มันคือเบาะรองรับผลขาดทุนด้านเครดิตครับซึ่ง coverage ratio ของ BBL ยังคงยืนตระหง่านอยู่เหนือระดับร้อยละ300ล่าสุดอยู่ที่ร้อยละ306.3ถือว่าแข็งแกร่งสูงสุดเป็นอันดับต้นๆของอุตสาหกรรมเลยครับขออนุญาตตั้งคำถามท้าทายตรรกะนิดนึงนะคะ การที่ coverage ratio สูงเกินร้อยละ300แบบนี้มันเข้าข่ายคำว่าระมัดระวังจนเกินพอดีหรือ over provisioning จนไปกดทับกำไรที่ควรจะจ่ายให้ผู้ถือหุ้นหรือเปล่าคะเป็นข้อถกเถียงที่นักลงทุนสถาบันมักจะตั้งคำถามเสมอครับแต่ในโลกของการบริหารความเสี่ยงเชิงระบบนี่คือเบาะรองรับที่ทำให้แผงกันชนของ BBL ไร้รายต่อที่สุดครับแปลว่าธนาคารให้ความสำคัญกับการปกป้องเงินต้นของนักลงทุนในระยะยาวมากกว่าการวิ่งไล่ทำกำไรระยะสั้นใช่ไหมคะถูกต้องที่สุดครับมันคือการคุมหน้าตักอย่างสุขุมในยามที่โลกมีความผันผวนสูงนอกจากนี้อัตราส่วนเงินกองทุนทั้งสิ้นหรือ KAR ก็ยังสูงถึงร้อยละ 21.4 ซึ่งสูงกว่าเกณฑ์ของธนาคารแห่งประเทศไทยอย่างมีนัยสำคัญด้วยครับพอเราเห็นข้อเท็จจริงด้านความแข็งแกร่งของฐานะการเงินแบบนี้แล้วถ้าเรานำมาผสานเข้ากับการประเมินมูลค่าพื้นฐานหรือ valuation มันมีมุมมองความถูกแพงยังไงบ้างคะถ้าเรากางรายงานประเมินจากสถาบันชั้นนำอย่างเช่น InvestX หรือ Pi นะครับนักวิเคราะห์สถาบันประเมินกรอบราคาเป้าหมายพื้นฐานไว้ในระนาบ 180-205 บาทครับแล้วถ้าวัดจากระดับราคาปัจจุบันล่ะคะจุดเด่นด้านความถูกแพงอยู่ตรงไหนจุดเด่นที่ชัดเจนที่สุดคือปัจจุบันราคาหุ้นมีการซื้อขายบน PBV หรือ Price to Book Value ในระดับที่ต่ำมากครับเพียงประมาณ 0.5 ถึง 0.6 เท่านั้นเองขออนุญาตอธิบายให้ผู้ฟังเห็นภาพง่ายๆนะคะ PBV ระดับ 0.5 เท่าเนี่ยเหมือนกับว่าธนาคารมีสินทรัพย์สุทธิ 1 บาทแต่เราสามารถซื้อสินทรัพย์นั้นได้ในราคาแค่50 สตางค์ใช่ไหมคะตรรกะเป็นไปตามนั้นเลยครับการที่ PBV ลงมาต่ำขนาดนี้หมายความว่าเรากำลังได้ครอบครองสินทรัพย์ที่มีแผงกันชนหนาแน่นที่สุดแห่งหนึ่งในราคาที่ต่ำกว่ามูลค่าบัญชีเกือบครึ่งครับแล้วอัตราส่วน PE ก็ยังต่ำกว่า 9 เท่าด้วยนะครับถือเป็นการซื้อความปลอดภัยขอบล่างเลยนะคะแล้วสำหรับคนที่ต้องการจัดสรรหน้าตักเพื่อรับเงินปันผลล่ะคะอัตราผลตอบแทนเงินปันผลน่าสนใจแค่ไหนคะตรงนี้เป็นอีกหนึ่งไฮไลท์เลยครับคาดการณ์จากสถาบันชี้ว่ามีโอกาสจ่ายปันผลรวมระดับ10 บาทต่อหุ้นซึ่งคิดเป็น Payout Ratio เพียงประมาณร้อยละ 41-45 เท่านั้นครับ แบบนี้คือจ่ายปันผลออกมาไม่ถึงครึ่งของกำไรที่ทำได้ด้วยซ้ำนะคะเนี่ยใช่ครับธนาคารยังเหลือเงินสดอีกมากเพื่อเป็นทุนสำรองแต่ถึงจะจ่ายออกมาแค่นั้นเมื่อคิดเป็นอัตราผลตอบแทนเงินปันผลหรือ Dividend Yield กลับจูงใจถึงร้อยละ 6.1 ถึง 6.6 ต่อปีเลยครับโอ้โหด้วยผลตอบแทนระดับ 6% กว่าๆถือว่าตอบโจทย์การเป็นถังเงินปันผลค้ำพอร์ตเกษียณได้ดีเยี่ยมเลยนะคะแล้วทีนี้ถ้าเราต้องวางกลยุทธ์จัดสรรหน้าตักเชิงเทคนิคหรือ Technical Grid ควบคู่ไปด้วยเราควรมีวิธีคิดยังไงคะตามกฎของวินัยการลงทุนที่ดีเราแนะนำให้มองหาพิกัดแนวรับยุทธศาสตร์ในโซนขอบล่างราคาปลอดภัยครับซึ่งเราอ้างอิงจากโซน PBV ที่ปรับตัวลงมาต่ำกว่าค่าเฉลี่ยในอดีตพื้นที่ตรงนี้เหมาะสำหรับการทยอยสะสมเพื่อดักรับปันผลครับแล้วในส่วนของกรอบด้านบนที่ต้องเฝ้าระวังล่ะคะสำหรับกรอบบนเราก็มีการประเมินแนวต้านยุทธศาสตร์เอาไว้ครับโดยอ้างอิงจากมูลค่าเป้าหมายพื้นฐาน 180-205 บาทที่สถาบันประเมินไว้เพื่อเฝ้าระวังแรงขายทำกำไรครับฟังดูเป็นการวางกลยุทธ์ที่สุขุมและเน้นพฤติกรรมราคาเชิงระบบมากเลยค่ะครับสิ่งที่ผมอยากย้ำเตือนเสมอคือวินัยในการคุมส่วนเผื่อเพื่อความปลอดภัยหรือ Margin of Safety ครับการลงทุนที่ดีคือการไม่วิ่งไล่ราคาเมื่อเกินมูลค่าพื้นฐานและต้องใช้แผงกันชน coverage ratio ของธนาคารมาเป็นเกณฑ์วัดความเสี่ยงด้านล่างของพอร์ตลงทุนเสมอครับชัดเจนและครอบคลุมทุกมิติมากค่ะขออนุญาตสรุปสาระสำคัญทั้งหมดอย่างรวบรัดนะคะ
การลดลงของกำไรสุทธิไตรมาส 2 ไม่ใช่ความล้มเหลวทางโครงสร้าง แต่สะท้อนการตั้งรับอย่างมียุทธศาสตร์ท่ามกลางดอกเบี้ยขาลง โดยมีสินเชื่อองค์กรขนาดใหญ่และธนาคารเพอร์มาตา เป็นฟันเฟืองขับเคลื่อนที่แกร่งมากค่ะ ใช่ครับ และที่สำคัญที่สุดคือเบาะรองรับอย่าง coverage ratio ที่สูงเกิน 300% ซึ่งช่วยปกป้องเงินต้นของนักลงทุนได้อย่างไร้รอยต่อครับ ผสานกับการประเมินมูลค่าที่ PBV ต่ำเพียง 0.5 ถึง 0.6 เท่า พร้อมอัตราปันผลที่จูงใจถึง6%ทำให้เป็นอีกหนึ่งหน้าตักการลงทุนที่น่าจับตามองมากค่ะ ทีมงานกราบขอบพระคุณยอดการสนับสนุนผ่านระบบซุปเปอร์แทงค์และค่ากาแฟรสธรรมชาติจากผู้ฟังทุกท่านที่ร่วมขับเคลื่อนช่องของเราอย่างเหนียวแน่นเสมอนะคะ ทุนสนับสนุนส่วนนี้เป็นกระสุนนัดสำคัญที่สุดหลังบ้านที่ช่วยค้ำจุนให้ทีมงานมีกำลังในการสกัดคัดกรองและ cross check ข้อมูลสถิติตัวเลขข้อเท็จจริงบริสุทธิ์จากคลังเอกสารประวัติศาสตร์มาเสิร์ชคุมวินัยพอร์ตให้ทุกคนได้วันต่อวันค่ะ สำหรับผู้ฟังท่านใดที่กำลังจัดสรรถังเงินลงทุนระยะยาว หรือชื่นชอบการถอดบทเรียน วิเคราะห์งบการเงิน เจาะสถิติความถูกแพง อัตราส่วนทางการเงิน หรืออยากให้หยิบยกมหากาพย์คดีลวงโลก อาชญากรรมทางเศรษฐกิจ หรือหุ้นเด็ดตัวไหนมาชำแหละ สรุปแฟกต์ของจริงให้ฟังเพิ่มเติม สามารถส่งคอมเมนต์พิมพ์ชื่อย่อหุ้นขอกันเข้ามาใต้คลิปได้เลยนะครับทางทีมงานหลังบ้านจะทยอยรวบรวมข้อเท็จจริงมาเสิร์ฟให้ทุกคนแน่นอนครับ ก่อนที่เราจะลากันไปในวันนี้ หลังจากชำแหละงบการเงินไตรมาส 2 และแผงกันชนเงินสำรองหนาแน่นของ BBL ไปแล้ว ทุกท่านมองว่าปัจจัยหลักที่ช่วยสร้างความปลอดภัยขอบล่างให้พอร์ต ท่ามกลางดอกเบี้ยขาลง คือ coverage ratio ที่สูงเกิน 300% หรือการสะสมหุ้นในระดับราคา PBV ต่ำกว่า 1 เท่าคะ คอมเมนต์มุมมองของคุณไว้ใต้คลิปเลยค่ะ ขอให้ผู้ฟังทุกท่านรักษาความสุขุม ยึดมั่นในตรรกะความโปร่งใส และรักษาวินัยคุมหน้าตักขอบล่างราคาปลอดภัย เพื่อการรักษาเงินต้นระยะยาวอยู่เสมอนะครับ วันนี้ผมและทีมงานต้องขอลาไปก่อน สวัสดีครับ สวัสดีค่ะ YO Insight AI Brief พร้อมแล้วแผนเกษียณที่ยั่งยืนจัดให้เลยไม่ต้องรอ หุ้นไทยปันผลสูงราคาถูกช้อน DCA เข้าไปเกษียณยั่งยืนไปด้วยกัน ทันหุ้นไปพร้อมกัน กดติดตามกดซับไว้เลยเพื่อน แล้วเราจะมั่งคั่งไปด้วยกัน Insight A Brief ช่องนี้มีคำตอบเกษียณยั่ง